สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในรายการที่เรียกว่า Secret Trader อีกครั้งนะครับมาดูกันว่าความลับที่เทรดเดอร์ไม่ได้บอกคุณเป็นยังไงในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เรามาเจอกับสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการเทรดเลยนะครับเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่ออะไรมาจากไหนอะไรยังไงนะครับเริ่มเลยก็สวัสดีค่ะชื่ออมสินนะคะศิริญญาสุริยะจงปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาทันตแพทย์นะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เข้ามาเริ่มการเทรดเนี่ยค่ะในตลาด Forex ดีแล้วค่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้เทรดยากไหมอมสินถามว่าเทรดยากไหมเอาจริงๆมันก็เทรดถ้าเราคิดว่ามันเทรดยากค่ะมันก็จะยากทุกตลาดใช่มันอยู่ที่ว่าเราฝึกฝนกับมันมากแค่ไหนมากกว่าค่ะถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องง่ายเราก็จะรู้สึกท้าทายกับมันแล้วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรค่ะแล้วออมสินเล่าให้ฟังหน่อยไหมว่าเริ่มเข้ามาในวงการเทรดได้ไงทำไมถึงแบบมีจุดกำเนิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มันเริ่มมาตั้งแต่โควิดเลยค่ะที่ทางบ้านเนี่ยเริ่มหารายได้ไม่ได้แล้วออมสินก็เลยหาหนทางที่จริงก่อนที่จะมาเริ่มในตลาดเนี้ยก็ลองมาหลายอย่างเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มสนใจเรื่องการลงทุนมากขึ้นก็เลยไปเข้างานสัมมนาหนึ่งที่ไหนที่พี่ภูเป็นคนจัดที่คือว่าพี่เป็นคนจัดเลยใช่เฮ้ยดีก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์เจนแรกๆเลยป่ะใช่ค่ะก็ตอนนั้นก็เข้ามาก็ยังไม่มีความรู้อะไรค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เราอยากเรียนรู้อะค่ะแล้วก็สนใจเรื่องการลงทุนมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าอยากให้เงินมันต่อเงินไปเรื่อยๆอะค่ะใช่จากที่ได้ฟังคือจุดเริ่มต้นของเราคือเหมือนแบบมาเรียนกับพี่แล้วก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆถูกไหมใช่ค่ะแล้วตอนเริ่มต้นมันยากไหมตอนนั้นตอนแรกต้องบอกก่อนว่าศูนย์จริงๆไม่มีความรู้เลยการเงินเลยไม่มีเลยใช่ค่ะก็มันเป็นเรื่องใหม่มากๆแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่ายากค่ะแล้วเราก็สัมผัสกับมันเรียนรู้กับมันทั้งล้มทั้งลุกกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ยากอยู่นะคะแล้วพอได้เข้ามาจริงๆอ่ะอะไรกันที่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเพดานของเราที่เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเผชิญเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะมันอะไรคือเพดานตรงนั้นมันเป็นเรื่องของจิตใจค่ะบางทีเราจะมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเทรดมันทำให้จิตใจของเราแปรปรวนไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โลภอยากได้กำไรมากไม่ว่าจะเป็นกลัวกราฟก็มีค่ะบางทีทำให้เราแบบไม่กล้ากดออเดอร์เลยก็มีคำว่ากลัวกราฟเนี่ยมันน่าจะต้องเกิดจากการที่เราเหมือนพลาดอะไรบางอย่างเนาะหรือว่าเราเสียอะไรบางอย่างออมสินช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมเพราะพี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกำไรเยอะกำไรต้องดีถูกไหมคือทุกที่เขาจะโปรโมทว่ากำไรดีแต่วันนี้พี่จะไม่พูดแบบนั้นพี่บอกว่าจุดไหนช็อตไหนที่รู้สึกว่าจุดนี้ที่ฉันพลาดเยอะที่สุดแล้วฉันเฟลมันเยอะที่สุดเลยน่าจะเป็นช่วงเริ่มแรกเลยค่ะที่เข้ามาตลาดใหม่ๆโดยตอนนั้นก็ยอมรับตรงๆว่าเราไม่มีความรู้แล้วเราก็กดออเดอร์ไปแบบโอเวอร์โหลดตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่าโอเวอร์โหลดคืออะไรแต่เราใช้ความรู้สึกของเราใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยใช้ความรู้สึกของเราล้วนๆเลยกดออเดอร์ไปแต่พอทีเนี้ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำแม้กระทั่ง SL คืออะไรเราก็ไม่ได้ตั้งตอนนั้นพอทีนี้ข่าวมาข่าวอะไรจำได้ไหมจำไม่ค่อยได้ค่ะมันนานแล้วตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำแต่กดโอเวอร์เทรดไปแล้วใช่บิ๊กหลอดเลยใช่ค่ะผลลัพธ์คือพอร์ตแตกโอ้โหเสียเงินเท่าไหร่ตอนนั้น 3,000 เหรียญ300,000เหรอใช่ค่ะเฮ้ยเสียไป100,000เลยแล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างคือตอนนั้นเป็นเงินใครหรือว่าอะไรยังไงไหมก็เป็นเงินของที่บ้านที่เรายืมมาค่ะเฮ้ยเราคือมันหนักกว่าที่คือก่อนเราเสียคือเงินยืมเงินที่บ้านมาเทรดใช่แล้วก็เสียอีกแล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้นแบงค์มากแบงค์ไปเลยคือเหมือนแบบโดนน็อกแบบเมาหมัดเลยเหมือนภาพทุกอย่างแบบมืด8ด้านเลยแล้วก็แบบไม่รู้จะเอายังไงดีแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างในครั้งนั้นมันทำให้ออมสินรู้เลยว่าสิ่งสำคัญในการเทรดคือความรู้ของเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราจะสักแต่กดออเดอร์แล้วหวังกำไรมันเป็นไปไม่ได้มันก็อาจจะเป็นไปได้50-50ถ้าพึ่งดวง
แต่หนูมองว่าถ้าเรายิ่งมีความรู้เนี่ยมันยิ่งลดโอกาสเสี่ยงในการเทรดแต่พี่ได้ยินมาเนาะบางคนก็ชอบบอกว่าขอศึกษาไปก่อนออมสินอยากจะแนะนำอะไรคนเหล่านี้มั้งคือเจอคนมาเยอะมากที่อยากจะเทรดแต่ก็ไม่กล้าเทรดขอแค่ศึกษาออมสินรู้สึกไงกับบางคนที่เขาลงสนามเลยแล้วก็ศึกษาไปด้วยออมสินว่าอะไรที่มันดีกว่ากันในมุมมองของออมสินขอศึกษาก่อนเป็นเรื่องดีค่ะแต่ว่าแต่ว่าพอเราศึกษามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วยทฤษฎีอย่างเดียวมันคงไม่พอเราต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วยค่ะแล้วออมสินค้นพบวิธีการเทรดของตัวเองอ่ะนานไหมกว่าจากจุดเริ่มต้นกว่าจะเป็นอะไรเงี้ยนานค่ะนานกว่าจะลองเทรดตอนเริ่มแรกก็เสียได้ช่วงแรกแต่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากยอมแพ้อะค่ะมันก็เลยทำให้เราต้องแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆกว่าจะเจอแบบเทคนิคการเทรดของตัวเองจริงๆก็เกือบปีได้ค่ะโหเกือบปีเลยเหรอใช่ค่ะคือเทรดมาปีหนึ่งแสดงว่าเพิ่งจะเจอเนี่ยก็เกือบปีแล้วถูกปะใช่ค่ะโหแล้วพอเทรดเป็นพอทำได้เนี่ยถามได้ไหมว่าต่อรอบเนี่ยรอบหนึ่งเนาะได้ประมาณสักกี่เหรียญได้สูงสุดเลยที่เคยทำได้สุดวันหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเก็บวันละ 10% เลยวันละ 10% พอร์ตกี่เหรียญนะพอร์ต10,000 เหรียญค่ะเชี่ยตกวันละ1,000 เหรียญก็ตกอยู่วันละ 30,000ทำติดต่อกันได้กี่วันอะติดต่อกันได้ประมาณเดือนหนึ่งโหเชี่ยก็ล้านหนึ่งเลยนะแต่ก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันก็เลยลดเปอร์เซ็นต์ลงมาอยากเล่นแบบในระยะยาวมากกว่าเฮ้ยออมสินพอได้ฟังแบบเนี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบมันดูฟังเหมือนง่ายนะทุกคนที่ดูฟังอ่ะเชื่อเดือนละล้านแต่ผมอยากให้คนลองดูวิธีคิดของเขานะว่าเขาคิดยังไงถึงจะมาเดือนละล้านได้มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้เดือนละล้านในการเทรดผมพูดเลยนะแต่คุณจะลองดูนะครับว่าเห็นไหมว่าเขาก็ผ่านอะไรมาว่าถึงจะเดือนละล้านมันเหมือนการที่เราฝึกหัดเดินอ่ะบางทีมันอาจจะล้มบ้างแต่ทุกครั้งที่พี่ได้ยินคือออมสินจะพร้อมลุกขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะวิ่งในครั้งถัดไปนี่แหละมันคือเส้นชัยของออมสินเลยพี่เห็นแบบนั้นเลยแล้วพี่ขอเจาะลึกนิดนึงได้ไหมว่าตอนนั้นที่เราได้ล้านแรกต่อเดือนเนี่ยออมสินรู้สึกยังไงมั่งโหรู้สึกดีใจมากเลยค่ะแบบจับเงินล้านได้ครั้งแรกเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าที่จริงทางบ้านของออมสินก็ไม่ได้มีขนาดนั้นแต่พอเราเห็นหนทางตรงเนี้ยแล้วเราเรียนรู้กับมันเราตั้งใจกับมันจริงๆแล้วเราเห็นผลสำเร็จของวันนั้นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกเราภูมิใจในตัวเองมากฝึกเยอะไหมพี่ถามหน่อยโหฝึกเยอะค่ะที่จริงมันสอนฝึกอะไรเราหลายอย่างมากๆเรื่องของจิตใจก็เกี่ยวด้วยใช่ค่ะพี่ได้ยินเหมือนแบบว่ามันต้องมี mindset สกิลเซ็ตบวกกับจิตวิทยาเนาะจิตวิทยาถ้าในภาษาของทั่วไปเขาเรียกประสบการณ์คือมันจะขาด3องค์ประกอบนี้ไม่ได้เลยถ้าถามว่าจิตใจเราถ้าไม่แข็งแกร่งโอ้โหถือออเดอร์ไม่ได้แน่นอนถูกไหมเห็นเงินวิ่งเนี่ยไม่ไหวละอย่างที่2คือถ้าเราไม่มีความรู้ที่มันดีพอเราก็จะหาจุดเข้าที่สวยไม่ได้ถูกไหมแล้วสุดท้ายคือประสบการณ์คือบางทีคนบอกว่าผมก็ศึกษาเยอะครับพี่ผมก็มีจิตใจแข็งแกร่งแต่ทำไมผมยังเทรดไม่ชนะพี่ผมจะฟังที่ผมออมสินนะประสบการณ์แล้วเว้ยประสบการณ์อย่างเดียวเลยมันทำให้เรารู้ว่ามันไปยังไงต่อบางคนชอบคิดว่าการที่เราอ่านหนังสือเรื่อยๆหรือการเป็นวินัยเนี่ยมันไม่ทำให้เราเทรดเก่งแต่พี่บอกว่าเลยไม่จริงจากที่ฟังออมสินเลยถ้าคุณฟังเขาดีๆนะเขาเป็นคนหนึ่งที่เรียนหมอด้วยเป็นเรียนทันตะแล้วก็เป็นนักเทรดด้วยคือการแบ่งเวลาเนี่ยสุดยอดมากเลยช่วยแชร์หน่อยได้ไหมว่าออมสินแบ่งเวลายังไงกับการเรียนทันตะจุฬาขอโทษนะทันตะจุฬาได้ทันตะจุฬาแล้วเป็นนักเทรดเนี่ยมันแบ่งเวลายังไงแชร์หน่อยได้ไหมก็โชคดีด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงของโควิดพอดีที่ออมสินได้เข้ามาในตลาดก็เลยเป็นเรียนออนไลน์ซะส่วนมากใช่ค่ะก็เลยทำให้ออมสินเนี่ยมีเวลาที่จะมาเรียนรู้เรื่องการเทรดมากขึ้นพอเวลาตอนไหนเราว่างอะไรเงี้ยค่ะก็เรียนเลย
ดูคลิปเรียนสอนอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ไปเรียนกับอาจารย์ไปเรียนกับอาจารย์หลายคนไหมหลายคนค่ะเสียเป็นคอร์สก็100,000ก็มีโหแล้วเป็นไงบ้างไปเรียนมารวมๆแล้วดีไหมเราไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวโดนนะแต่ละอาจารย์แต่ละคนนี่เป็นไงบ้างก็แต่ละคนก็จะมีสไตล์การเทรดไม่เหมือนกันเนาะหนูก็เองก็เป็นคนที่เรียนมาหลายที่บางเทคนิคหนูก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ตัวตนเราเหมือนกันหนูเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะก็จะมีสไตล์การเทรดของไม่เหมือนกันจำเพาะเจาะจงไม่เหมือนกันมันเหมือนศิลปะไหมจากที่พี่ได้ยินเนาะต่อให้เราไปเรียนเหมือนเทคนิคการวาดมาแต่พอเราวาดจริงๆอ่ะใช่มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะมันเหมือนพี่ได้ยินเหมือนลายเส้นที่มันออกมามันจะเฉพาะเจาะจงถ้าพี่เหมือนพูดเหมือนเทรดเดอร์เหมือนอาร์ติสต์เนี่ยออมสินคิดว่าเหมือนกันไหมก็เหมือนนะคะคนหนึ่งเทคนิคหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่เหมือนกันก็ได้อินดิเคเตอร์หนึ่งเนี่ยบางคนก็เอาไว้ใช้ไม่เหมือนกันก็ได้แล้วพี่อยากถามออมสินว่าในมุมมองของออมสินเนี่ยเทรดเดอร์เนี่ยมันมีหลักๆกี่สไตล์อะหนูมองว่ามี2นะคะถ้าในความคิดของหนูไม่มีผิดถูกมันในความคิดของเราเลยมันมี2สไตล์มีแบบไหนบ้างอะมีแบบเป็นสายถือสั้นค่ะเป็นสั้นใช่แล้วอีกสายหนึ่งคือถือยาวๆไปเลยเล่นยาวเล่นสั้นว่าง่ายถูกไหมแล้วออมสินแล้วเล่นแบบไหนหนูจะเป็นเดย์เทรดค่ะเดย์เทรดใช่เก็บสั้นต่อวันค่ะเก็บสั้นหรือยาวสั้นในความหมายของหนูนี่คือ500 ถึง 1,000 จุดนะคะโอ้500นี่เป็นพันจุดเย็ดเคแล้วถ้ายาวนี่คือเกินพันนี้เหรอใช่บางคนก็อาจจะถือเป็นอาทิตย์เลยก็มีแล้วออมสินเล่นอะไรเป็นหลักส่วนใหญ่เล่นคู่ทองคำค่ะทำไมถึงชอบเล่นทองคำอ่ะรู้สึกว่ามันมีวอลลุ่มในตลาดเยอะดีค่ะก็คือว่าง่ายคือวอลลุ่มมันเยอะเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับเราใช่ค่ะแล้วก็ไม่อยากรอนานด้วยก็เลยเหมาะกับเราเลยแต่มันมีหลายคนนะบอกว่าเทรดทองเสี่ยงจริงไหมออมสินว่าทุกอย่างมันก็เสี่ยงหมดนั่นแหละค่ะเราไม่มีความรู้ไปเล่นอะไรมันก็เสี่ยงหมดแล้วถ้าพูดถึงสายทองเนี่ยออมสินเทรดเยอะไหมวันหนึ่งแบบหลายไม้ไหมหรือว่าแล้วแต่หรือว่าอยู่ที่จังหวะหรือว่ายังไงปกติเทรดครั้งหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน2 ครั้ง2 ช่วงต่อวันค่ะเหมือนว่า2 รอบใช่ค่ะถูกไหมต่อวันใช่ค่ะแล้วออมสินสไตล์เนี่ยในนั้นอ่ะมีใช้อะไรบ้างในการเทรดอย่างแรกเลยก็มองเรื่องแนวรับแนวต้านก่อนมองว่าภาพรวมใหญ่เป็นเทรนไหนเมื่อก่อนนะคะหนูจะเป็นคนที่เล่นส่วนเทรนเล่นกับตัวใช่ค่ะเล่นกับตัวแบบ reversal แต่พอทีเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันบางคนอาจจะชอบสไตล์นั้นก็ได้นะคะชอบสาย reversal แต่รู้สึกว่าพอเทรดไปนานๆเนี่ยมันเริ่มยิ่งมีความเสี่ยงก็เลยเปลี่ยนสไตล์การเทรดเป็นเทรดแบบเทรน follow ค่ะเล่นรันเทรนไปใช่ดูว่าแนวโน้มหลักเป็นยังไงแล้วก็ดูใน time frame ใหญ่ๆเช่น S4 ถึง H1 H1 10 H4 ใช่ค่ะแล้วมีอะไรบ้างที่จะให้เราตัดสินใจออกออเดอร์ได้บ้างก็อย่างแรกเลยดูแนวโน้มของตลาดให้เป็นก่อนว่ามันเป็นทิศทางไหนสมมติเป็นนับเทรนแล้วไงต่อดูแนวรับแนวต้านของ time frame ใหญ่ๆตั้งแต่ H1 เป็นต้นไปดู time frame ดูแนวตีแล้วแนวต้านแล้วไงต่อแล้วก็ใช้อินดิเคเตอร์ร่วมด้วยค่ะอินดิเคเตอร์มีตัวอะไรบ้างบอกได้เป็นความลับเป็นความลับถ้าใครอยากรู้นะติดต่อออมสินไปใช้คำนี้ดีกว่าออมสินสอนไหมสอนค่ะทุกวันนี้ก็สอนคนฟรีนะคะสอนฟรีถ้าเกิดใครทักออมสินไปเนี่ยสอนฟรีหมดเลยไม่คิดตังค์โหคือมูลค่ามันเยอะมากนะออมสินสอนฟรีไม่คิดเก็บตังค์หน่อยเหรอทำไมถึงสอนฟรีอยากรู้เพราะว่าเนี่ยจากที่พี่ได้ฟังมาเรียนมาหลายคนเนี่ยคนหนึ่งนี่ก็หลายตังค์เนาะแล้วก็เทรดได้แบบหลักล้านอย่างเงี้ยมูลค่าของมันเยอะมากเนี่ยทำไมออมสินถึงสอนฟรีหนูรู้สึกว่าหนูเข้ามาในตลาดนี้แล้วทำเงินมันได้จริงหนูก็เลยรู้สึกอยากแบ่งปันช่องทางให้กับคนอื่นๆค่ะมีเพื่อนของหนูหลายคนเหมือนกันที่ยังไม่เคย
มาสัมผัสตลาดนี้พอเขาได้เข้ามาแล้วหนูก็สอนเขาเนี่ยเขาก็พิมพ์มาหาหนูอะค่ะว่าขอบคุณที่แบบแบ่งปันว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้จักเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะพอหนูได้ฟังแล้วหนูก็รู้สึกแบบเติมเต็มอะค่ะรู้สึกว่าเราได้ช่วยเขาเราเห็นเราสอนเขาได้กำไรอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยอะค่ะพี่ชื่นชมแบบนั้นเลยว่ะคนที่แบบออมสินเป็นอะทำมันต่อไปนะน้องสอนฟรีต่อไปพี่เชื่อว่าสังคมวงการนักเทรดอะมันจะถูก develop ด้วยน้ำมือของผู้หญิงสาวคนนี้แหละจริงพี่ชื่นชมเลยชื่นชมเห็นทุกอย่างเนี่ยมันราบเรียบมากเลยมันดูแบบมีแต่ขึ้นมันมีจุดไหนไหมที่มันทำให้ออมสินรู้สึกว่าอันนี้นี่แหละคือบททดสอบของชีวิตเลยหรืออันนี้แหละคือบทเรียนถ้าฉันก้าวข้ามได้เนี่ยมันจะทำให้ฉันไปอีกขั้นเลยมีบททดสอบไหนไหมในชีวิตน่าจะเป็นครั้งแรกที่พอร์ตแตกนั่นแหละค่ะมันทำให้หนูรู้เลยว่าตอนนั้นหนูกดไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันทำให้หนูรู้สึกว่าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่แบบกดออเดอร์แบบมีเหตุผลอ่ะมันก็เลยทำให้หนูหาความรู้หนูว่าทุกอย่างมันต้องแลกอยู่แล้วค่ะยังไงแลกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยว่าแลกอะไรยังไงไปบ้างแลกอะไรไปบ้างเพื่อได้ผลลัพธ์กลับมาแลกด้วยอะไรบ้างอย่างสมมติเรื่องเทรดอะไรเงี้ยค่ะมันก็แลกด้วยที่เราไปหาความรู้มาเหมือนกันอย่างช่วงแรกเนี่ยหนูเฝ้ากราฟทั้งวันทั้งคืนแลกกับเวลานอนใช่แต่พอทีเนี้ยเราเริ่มเรียนรู้กับมันมากขึ้นมันมีล้มระหว่างทางเจ็บเสียกำไรไปอันนี้หนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะคะที่มันก็แลกมาด้วยเหมือนกันแล้วทำไมออมสินยังเทรดอยู่อะในเมื่อรู้ว่ามันต้องแลกเพราะบางคนเนี่ยแค่จะกล้าเขาเรียกว่าไงแค่จะเอาตัวเองเข้ามาเนี่ยก็ยากแล้วแต่ทำไมออมสินถึงยอมกล้าแลกเพื่อสิ่งนี้เพราะหนูเห็นภาพตัวเองชัดเจนค่ะว่าหนูจะเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งในประเทศที่เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้แล้วที่สำคัญก็แบ่งปันคนอื่นด้วยแล้วมันดูย้อนแย้งมากนะเป็นทันตะแล้วยังเป็นเทรดเดอร์คือตอนนี้ออมสินอยู่ปีอะไรนะปี 4ค่ะปี 4เฮ้ยมันจะนั่นแล้วนี่ถูกไหมขึ้นคลินิกแล้วแล้วกังวลไหมกับเวลาเทรดจะเหลือน้อยลงไหมหรือว่ายังไงมันก็ต้องแลกอะค่ะแลกอะไรอีกทีนี้แลกกับการจัดสรรเวลาการนอนก็นอนน้อยลงแต่หนูก็ยอมแลกอะค่ะแล้วเราไม่เคยมีความกังวลบ้างไหมว่าจะทำมันไม่ได้ไม่เคยค่ะไม่เคยกังวลเลยไม่เคยลังเลเลยถูกไหมไม่เคยลังเลคนบางคนเนาะจัดเวลาไม่ได้เป็นคำพูดกับตัวเองไม่ได้แล้วออมสินเป็นคนหนึ่งนะที่ผมทำงานกับเขาอยู่ด้วยเขานี่เรียกว่าเป็นพาร์ทเนอร์เลยนะเป็นฟาวด์ได้ทำกลุ่มกันด้วยกันมาแล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เราเวลาเรานัดประชุมกันคือองค์กรเราคอมมูนิตี้เรามันอะไรแปลกๆเนาะนัดประชุมกันดึกนะกว่าจะเลิกกันทีก็ตี 3 ตี 4เนาะแต่ออมสินเป็นคนหนึ่งที่ลุกตอนเช้าแล้วก็ไปเรียนได้อันนี้พี่เห็นว่าถ้าใครอยากจะเป็นคนแบบออมสินน่ะอย่างแรกเลยได้ยินคือวินัยสำคัญมากวินัยมากๆเลยออมสินมีอะไรที่จะแบ่งปันทำยังไงให้เราเหมือนแบบเลิกขี้เกียจแล้วมีวินัยขนาดนี้ได้ยังไงบ้างอย่างแรกเราต้องเห็นภาพของตัวเองชัดเจนก่อนค่ะว่าเป้าหมายเราจะเป็นแบบไหนหนูไม่เคยจำกัดตัวเองค่ะว่าเราเป็นแค่หมอฟันเราก็ต้องเรียนให้จบแล้วรักษาคนหนูไม่เคยจำกัดตัวเองเลยว่าเราเป็นเทรดเดอร์เราต้องเรียนรู้เรื่องเทรดอย่างเดียวแต่ว่าหนูคิดว่าตัวเองสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะภาพที่ออมสินเห็นน่ะมันเป็นยังไงตอนนี้หนูก็ยังมีแรงมีไฟเนาะหนูก็เลยศึกษาเรื่องเทรดควบคู่เรื่องเรียนไปด้วยแต่มองแล้วว่าในอนาคตเนี่ยอาชีพทันตแพทย์เนี่ยก็มองว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงมันหนูมองว่าเราสามารถทำได้ถึง50-60ก็ยังได้แต่ว่าอาชีพของเทรดเดอร์หรือนักลงทุนเนี่ยมันให้ความมั่งคั่งกับชีวิตเชี่ยเฮ้ยคำพูดนี้ดีอาชีพทั่วไปมั่นคงแต่ไม่มั่นคั่งแต่อาชีพนี้มันไม่มั่นคงแต่มันมั่งคั่งมันก็เลยมันเหมือนแบบ
เป็นจิ๊กซอว์ที่สอดคล้องกันพอดีใช่ค่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งหนูไม่เคยแบบจำกัดตัวเองว่าต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราทำหลายๆอย่างแล้วมันเวิร์กทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราไม่รู้เลยว่าเราจะเก่งด้านใดด้านหนึ่งถ้าเรายังไม่ได้เริ่มลองทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหนูก็เลยเป็นคนหนึ่งที่แบบอยากเรียนรู้แล้วก็อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยแล้วตอนนี้ออมสินได้เห็นว่าทำอะคาเดมี่เนาะทำกลุ่มตัวเองเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนนี้กลุ่มมีกี่คนแล้วตัวละครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมก็เอางี้กลุ่มของเราชื่อกลุ่มอะไรก่อน กลุ่ม Vertex ค่ะทำไมชื่อ Vertex อ่ะ Vertex นะคะก็แปลว่าจุดสูงสุดค่ะถ้าเปรียบเทียบกับสามเหลี่ยมเนาะมันก็คือจุดสูงสุดอะค่ะหนูมองว่าหนูอยากไปถึงจุดสูงสุดในทุกๆด้านไม่ใช่แค่เรื่องการเทรดนะคะเรื่องการเงินการงานความรักอะไรเงี้ยค่ะหนูก็อยากให้เป็นถึงจุดสูงสุดในทุกๆด้านแต่มันก็ไม่ใช่แค่หนูแค่คนเดียวด้วยหนูอยากพาทุกๆคนนะคะไปถึงจุดนั้นพร้อมกับหนูด้วยก็เลยทำคอมมูนิตี้นี้ขึ้นมาใช่ค่ะแล้วตอนนี้ใน founder เนี่ยมีกี่คนแล้วครับมีประมาณ3 คน3 คนแล้วเป็นไงบ้างทั้ง3 คนนี้ทำไมถึงมารวมตัวกันได้ยังไงแล้วแต่ละคนเนี่ยมีจุดแข็งยังไงบ้างในด้านเทรดแล้วก็ด้านการบริหารกลุ่มเนาะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมก็เพื่อนคนแรกของหนูค่ะชื่อว่าชิโน่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ชิโน่ให้ไงต่อโอ้ยเขาเป็นคนที่มีไฟมากเขาเป็นคนหนึ่งที่จุดประกายเรื่องการสร้างทีมเลยค่ะให้กับหนูคนถัดมาแซมค่ะแซมพ่อเชฟใหญ่ของเรานอกจากเป็นเชฟไม่พอเนี่ยเขายังเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งที่แบบจัดการเรื่องแผนการอะไรอย่างนี้แบบสุดยอดมากค่ะเป็นคนวางระบบเป็นคนวางแผนว่าง่ายคือ3 คนเนี้ยก็เหมือนจุดสุดยอดของแต่ละฝั่งเลยเนาะซึ่งแต่ละคนหนูมองว่ามีข้อดีแตกต่างกันแต่ทุกคนนะคะซัพพอร์ตกันทุกคนเลยที่จริงนอกเหนือจาก3 คนนี้ค่ะก็ยังมีคนอื่นๆอีกด้วยนะคะที่ไม่ได้กล่าวถึงใช่หนูมองว่าทุกคนก็ต่างเป็นส่วนหนึ่งของทีมขององค์กรเราด้วยซ้ำแล้วตอนนี้พี่ถามนิดนึงว่าตอนในคอมมูของเราในตอนนี้เราพอใจหรือยังหรือมองอนาคตของคอมมูเราว่ายังไงบ้างเผื่อใครสนใจอยากจะมาจอยเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างหรือยังไงบ้างเพราะมันมีอะไรในนั้นบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมหนูมองว่าคอมมูเราเป็นพื้นที่แห่งการเอื้อเฟื้อค่ะเวลาเรามีความรู้อะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเทรดหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องส่วนตัวเราก็พร้อมจะช่วยกันแก้ไขช่วยกันไปให้ได้แล้วถ้าเกิดทางบ้านอยากจะมาจอยออมสินมีคัดคนไหมเข้าคอมมูหรือคุณต้องเรียนเบสิกหรือคุณต้องมีอะไรมาก่อนบ้างไหมคนนั้นถ้าเกิดแบบเป็นคนหนึ่งเลยอยากเดินเข้ามาอย่างแรกค่ะหนูอยากให้ถ้าความรู้พื้นฐานศูนย์เลยจริงๆเนี่ยหนูก็ยินดีที่จะสอนนะคะหนูสอนตั้งแต่เบสิกเลยแต่หนูขอแค่อย่างเดียวคือเป็นคนที่ตั้งใจกับมันแล้วไม่ล้มเลิกก็พอค่ะแค่นี้หนูก็แบบอยากสอนหนูอยากสอนอยู่แล้วค่ะใช่ว่าไงคือขอให้เป็นคนที่เอาจริงใช่อยากจะทำรายได้กับใช้คำว่าทำรายได้กับตลาดนี้จริงๆเนาะเพราะตลาดนี้มันจะพูดว่ามันเข้าง่ายนะแต่สำเร็จยากนี่เข้าง่ายแต่สำเร็จยากแต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสเนาะขอแค่คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ยินเนาะมีความมุ่งมั่นมากพอถูกไหมเพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยพี่ก็เห็นว่าเขาชอบไปเทรดคริปโตกันไปเทรดตลาดหุ้นหรืออันนี้บางคนเนาะแต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าส่วนใหญ่อาจจะยังไม่มีความรู้ที่ดีพอเหมือนบางคนเข้ามาแล้วก็ดอยแล้วก็โพสเฟซบุ๊กแบบตอนที่พี่เห็นบิตคอยน์ราคาขึ้นพังโหอวดกันใหญ่เลยโหนู่นนี่นั่นแต่คำถามคือเข้าเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่มีคำตอบซึ่งอันนี้น้องสิมเป็นจุดยืนที่ดีมากว่าเฮ้ยคุณความรู้ที่ดีและมันยังฟรีเนี่ยมันยังมีในประเทศนะเว้ย
เก็ตความหมายพี่ไหมความรู้ที่ฟรีและมันที่ดีอ่ะมันจะมีอยู่ประเทศ เพราะคนที่มาใช้คำว่าแชร์กันไม่อยากว่าสอนเลยมาแชร์ให้คุณเนี่ยคือคนที่เขาทำได้จริงหลักล้านต่อเดือนเนี่ยกับเด็กหนึ่งอายุที่22ใช่ไหม22บางคนหลักล้านต่อเดือนเนี่ยยังมันมองไม่เห็นเลยอะใช้คำนี้เลยแต่ออมสินเป็นคนหนึ่งที่บอกเลยว่าหลักล้านต่อเดือนมันทำได้ด้วย2 มือเราขอแค่คนตั้งใจก็พอแล้วตอนหลักล้านต่อเดือนเนี่ยใช้ทุนมันเท่าไหร่ตอนนั้นใช้ทุนก็ตอนแรกเริ่มแรกเลยนะคะเริ่มที่1,000 เหรียญก่อนก็คือ 30,000 บาทใช่ค่ะแล้วก็ปั้นขึ้นไปใช่ค่ะใช้เวลานานไหมกว่าจะถึงหลักล้านโหใช้เวลานานค่ะเพราะว่าตอนที่เดินทางเนี่ยมันก็มีล้มด้วยแบบว่าติดลบอะไรอย่างนี้ก็มีแต่ก็อย่างที่บอกค่ะแบบว่าก็ไม่อยากยอมแพ้แล้วอะไรก็เลยปั้นไปเรื่อยๆแล้วอะไรกันที่ทำให้ออมสินไม่อยากยอมแพ้จริงๆมันก็หนูอยากให้ครอบครัวของหนูแบบว่าเขาใช้ชีวิตสุขสบายด้วยน้ำมือของหนูสักทีเชียเพราะว่าตลอด22 ปีเนี่ยเขาก็ดูแลหนูมาตลอดเขาก็ยังทำงานที่บ้านตลอดแล้วแม่ก็ชอบบ่นว่าปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวหนูเองก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพเนาะหนูเลยรู้สึกว่าหนูอยากตอบแทนเขาได้มากกว่านี้หนูอยากให้เขาเลิกทำงานได้แล้วมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งเลยที่หนูทุ่มเททั้งเรื่องการเรียนแล้วก็การเทรดเพื่อที่จะมีรายได้ไปช่วยที่บ้านหนูอยากให้เขาสบายจริงๆสักทีแบบว่าไม่ต้องทำงานแล้วอะค่ะแล้วทุกวันนี้ได้คุยกับแม่ไหมแล้วแม่ภูมิใจในตัวเราบ้างไหมโหแม่ก็คอยซัพพอร์ตหนูตลอดทางบ้านก็คอยซัพพอร์ตหนูตลอดก็มีถามว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เห็นถึงความรักที่เขามีให้เราเลยคำว่าเหนื่อยไหมตอนนั้นมันรู้สึกยังไงครับสำหรับออมสินบ้างมันก็เหนื่อยแหละแต่เราบางทีเราก็ไม่กล้าบอกแล้วถ้าวันนี้มีโอกาสบอกจะบอกเขาว่าไงมันเหนื่อยแต่ว่าหนูยอมเหนื่อยเพื่อให้ที่บ้านเขาสบายค่ะใช่ออมสินพูดได้ดีมากเลยนะเมื่อกี้พี่รู้สึกเหมือนแบบอะไรหรือป่ะเราอะเหมือนคนที่เดินหน้าไปหาเวลาเราเป็นคนที่เดินหน้าแต่ครอบครัวเราเหมือนกำลังเดินถอยหลังใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็50 กว่าแล้วเนาะหนูก็ไม่รู้ในอนาคตว่าถ้าวันพรุ่งนี้สมมุตินะคะถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเราถ้าเขาต้องเกิดเข้าโรงพยาบาลล่ะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาเขามันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้หนูมีทุกอย่างพร้อมเพื่อให้เขาสบายหนูก็ยอมค่ะเวลาเขามันเหลือน้อยลงนะแล้วเราอยากมีความสุขกับเขาอยากเติมเต็มความฝันของเขาอยากพาเขาไปเที่ยวอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนาะแล้วออมสินก็กลัวว่าวันหนึ่งมันจะสายไปวันที่เราอาจจะสำเร็จแล้วแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ความสำเร็จของเราพี่ได้ยินถึงว่าใช่ทำไมฉันต้องรีบใช่ทำไมฉันต้องทำรีบสำเร็จเพราะวันหนึ่งความสำเร็จของเราอาจจะไม่มีเขาตบมืออยู่ข้างๆก็ได้พี่ได้ยินแบบนั้นเลยมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำไมหนูถึงเรียนไปด้วยแล้วก็สนใจเรื่องเทรดไปด้วยหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยหนูยังมีกำลังยังมีไฟหนูพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขาหนูเลยรีบหาโอกาสให้ตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะได้รีบประสบความสำเร็จแล้วมีเขาอยู่ข้างๆพี่ก็เห็นแบบนั้นเลยเพราะเวลามันไม่เคยย้อนกลับใช่ค่ะมันจะมีเดินข้างหน้าแต่พี่รู้สึกว่าออมสินมันเหมือนใช้เวลาทุกนาทีที่เรามีบนโลกให้มีค่าสูงสุดเพื่อเขาจะได้รางวัลที่ดีสุดสำหรับเรามันเป็นแบบนั้นเลยนะ
พี่ไม่แปลกใจว่าทำไมออมสินถึงยอมเสียสละหลายๆอย่างเพื่อได้ผลลัพธ์บางคนบอกว่าไม่เห็นเกี่ยวเลยพี่หนูไม่เห็นต้องเสียอะไรเลยหนูก็ได้ผลลัพธ์แต่พอวันหนึ่งอ่ะมันต้องถึงจอดช็อตที่ต้องแลกอ่ะแล้วมันต้องแลกทุกอย่างจริงนะออมสินเนาะเพื่อจะแบบได้ผลลัพธ์ที่ดีมันไม่ได้เพื่อเราหรือเพื่อใครแต่มันเพื่อคนข้างหลังของเราพี่เห็นแบบนั้นเลยแล้วออมสินมองตัวเองอีก5 ปีว่ายังไงบ้างหลังจากนี้อีก5 ปีตอนนั้นก็หนูก็คงเรียนจบแล้วที่จริงแล้วหนูก็มีแพลนทำกิจการหลายๆอย่างนะคะอย่างเรื่องความมั่นคงเนี่ยหนูก็มองอาชีพทันตแพทย์เนาะความมั่นคงก็มองอาชีพนักลงทุนหรือเทรดเดอร์แล้วก็มีในส่วนของสิ่งที่ชอบด้วยเหมือนกันหนูชอบเรื่องแฟชั่นค่ะหนูก็อยากจะทำธุรกิจเสื้อผ้าเหมือนกันเพื่อเติมเต็มความฝันแล้วก็ความชอบของเราถึง5 ปีตอนนั้นหนูอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยุ่งมากๆก็ได้ทำงานอยู่ตลอดแต่ทุกครั้งที่ทำงานหนูก็รู้สึกสนุกไปกับมันท้าทายไปกับมันแล้วหนูก็มองเห็นเลยว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็คงมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะถึงตอนนั้นเนี่ยเขาก็คงที่บ้านค่ะเขาก็คงสบายกว่านี้แล้วเฮ้ยตั้งแต่พี่ฟังมาทั้งหมดเลยไม่เคยได้ยินคำว่าปัญหาสำหรับออมสินเลยทุกอย่างมองไม่ใช่ปัญหาเลยเฮ้ยทำไมออมสินรู้สึกว่ามันไม่ใช่มีปัญหาเลยหนูก็ไม่เคยมองว่าหนูก็ไม่เคยมองว่าปัญหามันคืออะไรหนูไม่เคยนิยามว่าอะไรคือปัญหาอยู่แล้วทำไมยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนคิดบวกด้วยมั้งคะแล้วก็หนูก็ได้คำพูดนึงจากพี่ภูมิเหมือนกันว่าที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่มันอาจจะเป็นเรื่องท้าทายใหม่ก็ได้หนูเลยไม่ได้มองว่ามันคือปัญหาแต่มันคือเรื่องท้าทายใหม่สำหรับหนูมากกว่าเชี่ยแล้วทุกวันนี้มีเรื่องท้าทายใหม่ๆเข้ามาเยอะไหมเยอะมากค่ะยังไงแต่ว่ามีเรื่องแต่เปลี่ยนจากคำว่าปัญหาเป็นคำว่าท้าทายแล้วเรื่องท้าทายใหม่ๆมีเยอะไหมโหอย่างถ่ายแบบเนี้ยค่ะก็ไม่เคยถ่ายมาก่อนโอ้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าท้าทายเหมือนกันคำถามอะไรเราก็ไม่ได้เคยเตรียมกันมาก่อนเลยตอนนี้เราก็พูดแบบสดเลยแต่ทุกอย่างก็แบบพูดออกมาจากใจจริงๆแบบที่จริงแล้วหนูเป็นคนที่ตื่นเต้นมากกลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ท้าทายดีค่ะสนุกดีได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเราไม่เคยอยู่กันพูดคุยแบบนี้เลยนะใช่ต่อให้เราอยู่ด้วยกันบ่อยเนาะแต่พี่เพิ่งเป็นครั้งแรกเลยรอบปีเลยนะพี่รู้สึกว่าเชื่อพี่ภูมิใจว่ะที่ได้เจอออมสินพี่ทำนี้เลยพี่รู้สึกพี่ภูมิใจมากๆที่เราได้เดินทางมาร่วมกันเนาะมันอาจจะมีอะไรที่เราผิดพลาดกันไปบ้างเนาะแต่อย่างหนึ่งที่พี่เห็นเสมอเลยคือเราไม่เคยปล่อยมือกันเราพร้อมที่จะเผชิญถึงความท้าทายใหม่ๆแล้ววันนี้มันก็ออกดอกออกผลเนาะออมสินก็สามารถเทรดได้คอมมูแล้วก็ใหญ่ขึ้นออมสินสามารถสร้างคอมมูเองได้อะไรทั้งหมดเนี่ยพี่ว่าเราคือจุดกำเนิดแห่งความรักจริงๆมันเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเหรอออมสินรักครอบครัวมากพี่พูดเลยว่าถ้าเกิดใครได้ออมสินเป็นแฟนหรือภรรยาในอนาคตผู้ชายคนนั้นต้องเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตเขาจริงเพราะออมสินเป็นคนหนึ่งที่ดูแลใจใส่ทุกคนมากรักทุกคนมากรักทั้งที่เขาเจอออมสินครั้งแรกแต่พี่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะได้ความรักจากออมสินไปได้แน่นอนมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่กำลังเริ่มเทรดหรือคนใดก็ตามที่รู้สึกว่าตลาดนี้มันยากสำหรับเขาหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าเขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้บ้างก็สำหรับคนมือใหม่ที่อยากเริ่มเทรดเลยนะคะหนูมองว่าจุดเริ่มต้นแรกเนี่ยมันยากเสมอเลขศูนย์เนี่ยกว่าเราจะก้าวข้ามผ่านมันมาได้มันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีแต่หนูมองว่า
สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็สร้างบทเรียนให้เราเสมอมันก็ทำให้เราก้าวข้ามจากเลข0เนี่ยไปเลข1แล้วก็ไปเลข2เลข3ไปถึง100ถึงพันถึงหมื่นถึงล้านตามที่ทุกคนใฝ่ฝันแน่นอนตราบใดที่คุณยังมีความเชื่อกับมันไม่ยอมแพ้กับมันยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของคุณอยู่แล้วเราก้าวข้ามเรื่องท็อกซิกมาได้ไงอะที่จริงแล้วหนูมองว่ามันเกิดจาก2ปัจจัยปัจจัยแรกเลยเนี่ยคือตัวหนูเองค่ะที่จัดการเคลียร์ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก้าวข้ามมันมาเองเกิดจากตัวหนูก่อนแล้วอย่างที่2เลยก็คือคนรอบข้างค่ะหนูมองว่าคนที่อยู่รอบข้างตัวหนูทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูที่ทำให้หนูเรียนรู้กับมันอยู่เรื่อยๆที่จริงต้องขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าเราจะได้คุยกันหรือไม่ได้คุยแต่ทุกครั้งที่เราได้เจอหน้ากันหนูก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงความรักแล้วก็แรงซัพพอร์ตที่ทุกคนมีให้กันเสมอมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หนูก้าวข้ามออกมาจากปัญหานั้นได้เร็วขึ้นเพราะว่าทุกคนจริงๆค่ะพี่เคยได้ยินเรื่องหนึ่งเลยเอาสินว่าคุณจะพัฒนาตัวเองได้มันต้องดู3สิ่งนี้สิ่งแรกคือหนังสือที่คุณอ่านเพื่อนที่คุณคบสังคมที่คุณอยู่ใช่ค่ะหนูว่ามันจริงเลยมันจริงเลยนะจากที่พี่ฟังวันนี้จากที่พี่ฟังจากออมสินเนี่ยคือหนังสือที่ออมสินอ่านโหดีมากพี่เคยเจอหลายเลยมากเพื่อนที่คุณอยู่เพื่อนรอบข้างออมสินมีแต่คนที่แบบคิดบวกเนาะสังคมที่คุณคบสังคมออมสินตรงนี้มันแบบคือผมเคยไปสัมผัสอยู่ช่วงนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คำนี้เลยคือคำว่าครอบครัวมันไม่ได้อยู่กันเป็นเพื่อนไปแล้วอะแต่มันอยู่กันเป็นพี่น้องมันอยู่กันเป็นครอบครัวเล่าทุกอย่างได้กันแล้วมันเป็นเหมือนเซฟโซนและสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันดีมากเลยคือทุกคนนำพาไปทางที่ถูกทุกคนพร้อมที่อยากพัฒนาไปเรื่อยๆทุกคนพร้อมที่จะเจอความท้าทายใหม่ๆในชีวิตมันไม่ได้ผิดที่เขายังไม่พัฒนาในวันนี้แต่สิ่งที่ออมสินทำคือมันไม่มีผิดถูกเลยเว้ยมันไม่มีใครรู้อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงมันไม่มีใครรู้หรอกว่าในสิ่งที่นี้เป็นยังไงแต่ออมสินกำลังจะบอกว่าในอดีตที่เราตัดสินน่ะมันคือช้อยที่ดีที่สุดเสมออยู่แล้วเรามีทางเลือกให้เลือกดีที่สุดแล้วตอนนั้นที่เรามีสติปัญญาที่ดีที่สุดอยู่แล้วทำให้ออมสินสามารถก้าวข้ามตรงนั้นมันมาได้เพราะคนรอบข้างเป็นคนตอกและย้ำออมสินเองว่าเฮ้ยมึงตัดใจดีแล้วต่อให้อนาคตเรามองย้อนกลับไปมันอาจจะแบบเฮียกูน่าจะอาจจะเลือกทางนู้นนะทุกคนไม่มีใครบอกว่าไม่ตอนนั้นอาจจะได้ถูกแล้วอยู่ถูกแล้วมันเป็นแบบนั้นเลยสำหรับพี่ในตอนนี้เลยนะจริงไหมจริงค่ะหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่หนูเลือกมันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วหนูไม่เคยเสียใจกับอะไรในอดีตเลยถึงแม้มันจะดีหรือแย่แต่หนูมองทุกครั้งว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่แย่มันก็คือบททดสอบหนึ่งที่หนูควรจะเจออยู่แล้ววันหนึ่งหนูก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้ววันนี้หนูก็รู้สึกดีใจที่ได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาอะไรบางอย่างมาถึงทุกวันนี้เป้าหมายถัดไปที่มันจะทำคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนนี้ก็เริ่มสอบกองทุนค่ะพอร์ต300,000 เหรียญเช็ดเค10 ล้านบาท10 ล้านบาทสอบกองทุนชาเลนจ์ใหม่ของหนูเลยก็คืออยากสอบพอร์ต10 ล้านให้ผ่านค่ะ10 ล้านเหรียญ10 ล้านบาท10 ล้านบาทขอให้ได้ขอบคุณค่ะขอให้ได้อะไรอีกที่ยังเป็นเป้าหมายใหม่อีกแล้วก็อยากให้มีคนในองค์กรเพิ่มมากขึ้นค่ะก็คือเป็นเหมือนแบบคนที่มาร่วมคอมมูนิตี้เพิ่มขึ้นใช่ค่ะอยากให้ในคอมมูนิตี้นี้มีจำนวนมีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหนูมองเห็นเลยว่าถ้ามีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหน้าตามันจะอบอุ่นขนาดไหนแล้วออมสินก็พร้อมที่จะแชร์แบ่งปันให้ทุกคนเลย
ถ้าใครอยากจะเข้าคอมมูนิตี้ออมสินสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับขายของติดต่อทางไหนนะครับ ก็ติดต่อมาทาง IG Direct ก็ได้ค่ะออมสินศิรินยาขึ้นทางนี้ขึ้นตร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 งนี้ให้ขึ้นตรงนี้ให้ขึ้นให้นะเดี๋ยวเราขึ้น IG ให้นะครับสามารถไปติดต่อออมสินได้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมหรือต้องเป็นคนมีหลักเกณฑ์ในการวัดแบบไหนบ้างไหมที่แบบที่ฉันจะยอมสอนให้หรือว่าอยากจะให้มาจอยกันได้ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรประมาณไหนหนูขออย่างเดียวเลยค่ะคือขอให้มีไฟก็พอวันนี้คุณไม่มีเงินเริ่มลงทุนก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณมีไฟแล้วคุณอยากจะหามันเพื่อเป้าหมายของคุณอะหนูว่าเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยที่คุณจะเริ่มลงทุนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนูมองว่าเงินนะคะถ้าเราเห็นความเป็นไปได้ว่าเราต้องใช้เงินทำอะไรอย่างวันเนี้ยหนูเอาเงินมาในที่นี้เพื่อให้เงินสร้างเงินต่อเงินไปเรื่อยๆในอนาคตหนูมองเห็นถึงจุดนี้เลยใช้เงินเริ่มมาลงทุนก็คือเอาเงินต่อเงินมาก็เลยรู้สึกว่าใครก็ตามที่มีไฟมีความฝันมีความเชื่อไม่เกี่ยงอายุเลยไม่เกี่ยงว่าคุณจะมีเงินมากเงินน้อยด้วยถ้ามีเงินมากก็ดีมีเงินน้อยก็ไม่เป็นไรออมสินพร้อมที่จะแชร์และแบ่งปันสามารถติดต่อไปได้ที่ออมสินเลยนะครับ IG ขึ้นด้านล่างเราไม่กักกันอยู่แล้ววันนี้ก็ขอบคุณออมสินมากเลยนะครับที่ได้เข้ามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ของนักเทรดถ้ามีใครที่อยากติดต่อไปก็สามารถติดต่อออมสินได้เลยนะครับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอบคุณน้องออมสินมากสัปดาห์ถัดไปอย่าพลาดนะครับเราจะมาเจอนักเทรดวัยใสนะดีกรีปืนทีมชาตินี่ไม่บอกว่าเป็นใครนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ชาว Secret Trader ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ